การไอหรือจามเนี่ยมันจะทำให้ความดันในช่องท้องเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะฮะถ้าคนที่มีภาวะหมอนรองกระดูกเสื่อมหมอนรองกระดูกเคลื่อนอยู่แล้วเนี่ยบางทีอาการมันเป็นมากขึ้นในขณะที่ไอหรือจามทีนี้เนี่ยถามว่าอันตรายไหมก็คือคงต้องกลับไปที่อาการของคนไข้ว่ามีปวดรุนแรงไหมปวดต่อเนื่องยาวนานหรือไม่นะฮะหรือมีปวดร้าวลงขาชาหรืออ่อนแรงร่วมด้วยหรือเปล่าถ้าปวดหลังอย่างเดียวไอจามแล้วปวดหลังอย่างเดียวก็อาจจะลองทานยาดูสักอาทิตย์หนึ่งก็อาจจะน่าจะดีขึ้นนะครับ